ญิงเกาหลีทุกคนคุณต้องมีเมนอยู่ในดวงใจของตัวเองใช่ไหมล่ะแล้วคุณรู้ไหมว่าเมนในภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรเชในภาษาเกาหลีคือคำที่แปลว่าสิ่งที่คุณโปรดปรานที่สุดไอดอลที่คุณชอบที่สุดสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณชอบที่สุดอาหารที่คุณชอบที่สุดและอะไรก็ตามที่คุณชอบที่สุดมาเล่นเกมทายใจกันไหมล่ะว่าเชของจางจี้ฮู้คืออะไรศิลปินที่ชอบที่สุดที่จัดคอนเสิร์ตกี่ครั้งก็ต้องไปทุกครั้งเพราะต้องเป็นคนนี้เลยพรลินบอกเลยว่าถ้าให้เลือกเมนนะในไอดอลยากมากเพราะว่าเอาจริงชอบหมดทุกคนแต่ถ้าสมมุติต้องจินตนาการว่าตอนนี้ทุกคนมาจัดคอนเสิร์ตชนกันหมดแล้วเลือกได้แค่หนึ่งเท่านั้นน่ะสำหรับเรานะคะเชของเราก็คือโยลินนั่นเองเหตุผลเพราะว่าเธอเป็นคนที่เก่งมากทำได้ทุกอย่างรอบด้านเป็นหัวหน้าวงซิสต้าแล้วเธอก็เป็นศิลปินเดี่ยวด้วยร้องเพลงก็ดีมากๆทุกคนรู้อยู่แล้วที่สำคัญคือโปรดิวซ์เองทำสเตจเองทำทุกอย่างเองหมดเป็นเจ้าของบริษัทเองด้วยต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะรายการเกาหลีที่ชอบมากที่สุดนี่เลย Street Woman Fighter ส่วนตัวเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วก็เคยเต้น cover ด้วยพอได้มาเจอรายการนี้บอกเลยว่าถูกรายการนี้ตกตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ซีซั่น1เลยค่ะจนเห็นความร้อนแรงที่มันเพิ่มขึ้นเรารู้สึกว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเก่งมากๆเลยนะในการสร้างกระแสอะไรบางอย่างขึ้นมาทำให้นักเต้นที่เคยเป็นแบ็กอัพของศิลปินได้มีเวทีเป็นของตัวเองได้มีแสงส่งไปถึงเขาและต่อยอดมาเรื่อยๆจนมาถึงล่าสุดที่เป็นรายการ World of Street Women Fighter ตอนนี้ไม่ใช่แค่เกาหลีแล้วแต่ว่ามัน global มากๆแต่รายการนี้ออริจินอลเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีเรานี่ชอบมากถึงขั้นมีเพลย์ลิสต์ที่เป็นรีแอครายการนี้ล่าสุดนะเพิ่งบินไปถ่ายทำรายการไปเป็นผู้ชมในรายการด้วยขอยกให้รายการนี้เป็นรายการที่ขึ้นหิ้งเป็นเทรแอร์ของเราเลยย่านที่พักที่ชอบที่สุดในเกาหลีโอ้โหอันนี้ไม่ยากเลยต้องนี่เลยค่ะฮงแดไปเกาหลีกี่ครั้งเราก็พักที่ฮงแดทุกครั้งเลยมันต้องมีเหตุผลสิว่าทำไมฮงแดถึงเป็นเชของเราเพราะว่าฮงแดตั้งอยู่บนรถไฟสาย2สายสีเขียวซึ่งเป็นสถานที่ที่เราสามารถเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกมากมายเลยเดินทางสะดวกสุดๆส่วนเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในฮงแดนั้นดีเยี่ยมมากๆคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากๆมีครบทั้งร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้งมีสถานที่ท่องเที่ยวมีจุดเช็คอินถ่ายรูปเรียกว่าครบสุดๆถูกใจสุดๆที่นี่แหละให้อันดับหนึ่งเลยที่เที่ยวนอกโซลที่ชอบที่สุดทันยางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเพิ่งไปมาล่าสุดเลยเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นอีกที่หนึ่งที่ยังไม่เคยไปแล้วพอได้ไปแล้วไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆเนี่ยบวกกับอากาศที่ดีด้วยเพราะเราไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงมันสวยงามมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากด้วยและทุกจุดเนี่ยเป็นซิกเนเจอร์มีมุมในการถ่ายรูปทำคอนเทนต์หรือถ้าคุณไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองคุณถ่ายรูปวิวอย่างเดียวก็สวยงามมากๆแล้วเรียกว่าสามารถเที่ยวแบบธรรมชาติได้ครบสามารถวางแผนให้จบภายใน2วันได้เลยด้วยซ้ำเนี่ยคือที่สุดของที่เที่ยวนอกโซลสำหรับเราฤดูไหนในเกาหลีที่ชอบที่สุดโอ้ข้อนี้เลือกยากมากเลยแต่ถ้าให้เลือกแค่หนึ่งต้องนี่เลยฤดูใบไม้ร่วงหรือในภาษาเกาหลีเรียกว่าคาอึลเป็นฤดูที่เราชอบมากที่สุดฤดูใบไม้ร่วงที่เกาหลีเป็นฤดูที่อากาศกำลังดีมากๆและที่สำคัญคือมีสิ่งที่บ้านเราไม่มีนั่นก็คือใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะซึ่งการไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ประเทศเกาหลีเราเรียกมันว่าทันฮุงค่ะใบไม้เปลี่ยนสีมีหลากหลายสีมากสีเหลืองสีส้มสีแดงใบเมเปิลต่างๆเนี่ยคือพอมันเรียงตัวกันอยู่ในธรรมชาติแล้วมันสวยงามมากเราจะเห็นสิ่งนี้ได้ตั้งแต่ในเมืองหรือถ้าเราออกไปเที่ยวนอกเมืองหน่อยเราจะยิ่งเจอสีสันที่มันสวยงามสุดๆเลยบวกกับอากาศดีๆแบบชิลๆยังไม่หนาวเกินไปด้วยถือว่าฤดูนี้คือแชร์ของเราเลยเมนูอาหารที่กินซ้ำบ่อยที่สุดในเกาหลีไม่ใช่อะไรเลยต้องสิ่งนี้เลยค่ะต๊อกบกกีค่ะหลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมกินต๊อกบกกีบ่อยจังนะคะเพราะว่าดูเหมือนจะเป็นของที่หากินง่ายหรือเปล่าในไทยก็มีเหมือนกันนะใช่ค่ะในไทยก็มีต๊อกบกกีค่ะแต่คุณเชื่อไหมต๊อกบกกีในไทยกับต๊อกบกกีในเกาหลีเนี่ยรสชาติมันไม่เหมือนกันเอาจริงๆแค่ในเกาหลีแต่ละร้านเนี่ยรสชาติก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าแป้งต๊อกแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันซอสของแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเราเนี่ยเคยมีวันหนึ่งที่ตะลุยกินต๊อกทั้งวันเลยแต่ขอโทษนะต้องเดินเยอะหน่อยนะคะเบิร์นแคลอรี่กันสักนิดนึงแหละแต่ต๊อกเป็นอาหารที่เราชอบมากๆค่ะไปเกาหลี1ครั้งอย่างน้อยนะคะจะต้องมี1-2 มื้อที่ต้องมีการกินต๊อกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สายติดแป้งอย่างเรานะมักจะชอบและน้ำซอสด้วยเพราะเราอยากจะลองหาน้ำซอสของร้านไหนๆที่อร่อยลองเทสไปเรื่อยๆนั่นเองทำให้ต๊อกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแชร์ของเราเลยความทรงจำที่ดีที่สุดในประเทศเกาหลีข้อนี้เอาจริงเลือกไม่ยากเลยค่ะเราไปเกาหลีมาหลายรอบมากล่าสุดเนี่ยถ้านับก็คือ8รอบแล้วแต่ว่ารอบที่เราชอบที่สุดเลยคือรอบนี้ค่ะแฟมทัวร์
การไปเกาหลีอ่ะไม่ว่าเราจะไปคนเดียวไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวหรือว่าไปกับใครก็ตามเนี่ยความรู้สึกมันจะแตกต่างกันแต่เหตุผลที่เราเลือกทริปนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราได้ไปกับคนที่เราเพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรกใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกัน8 วันแล้วมันสนิทกันมากๆทำให้เราเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเพื่อนจากประเทศอื่นๆอีก11ประเทศได้สัมผัสประเทศที่เรารักร่วมกันถึงแม้ว่าเราจะมีคนละสัญชาติคนละภาษาที่ใช้ในการพูดแต่เราไม่ได้คิดว่าภาษาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคเลยแถมเรายังได้ไป experience อะไรใหม่ๆได้ไปลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำได้ไปเที่ยวในเมืองที่เราไม่เคยไปทั้งหมดนั้นเป็นประสบการณ์ที่มันไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยการไปเที่ยวเกาหลีด้วยตัวคนเดียวเพราะนั้นสำหรับเรานี่คือความทรงจำที่เรียกว่าเป็นเทรแอร์เยี่ยมที่สุดสำหรับเราเลยที่จะสามารถมีได้ในชีวิตนี้ค่ะแล้วคุณล่ะคะเทรแอร์ของคุณคืออะไรมาแชร์ให้เราฟังกันหน่อยสิ